รื่องใหญ่มากนะเนี่ยเรื่องไอ้ดวงจันทร์เนี่ยยึดดวงจันทร์ให้ผมขึ้นไลฟ์ไว้เนี่ยพี่บวงทำตาโตๆตื่นเต้นหน่อยโหมันมีคนจะยึดดวงจันทร์จริงๆเหรอเชี่ยมนุษย์เราอะตอนนี้จะเข้าไปยึดดวงจันทร์แล้วพี่ผมไม่รู้ว่ามันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนอะใครจะยึดมนุษยชาติอะโฮโมซาเปียนอะแล้วยึดจากใครอะยึดจากอวกาศไงจากโลกใบนี้ไงอ๋อก็คือแค่ขึ้นไปบอกว่าอันนี้เป็นของกูแล้วแบบนั้นนะใช่แต่ว่ามนุษย์มันมีหลายเผ่าไงตอนเนี้ยมันเป็นมันไม่ใช่ว่ามันเป็นของโลกมานานแล้วเหรอดวงจันทร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นของใครเลยพี่บวงมันก็หมุนมันก็วนรอบโลกมันของมันอยู่แล้วมัอะนหมุนมาหลายหมื่นล้านปีแล้วพี่บวงมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเรามาถึงวินาทีที่มนุษย์อะกำลังจะบอกว่าใครไปปักธงตรงนั้นก่อนมึงได้ไปเลยทั้งก้อนเอาไปเลยลูกมึงเอาแล้วถ้าสมมุติว่าคนไปปักคนที่สองบอกว่าไม่ใช่อันนี้ของกูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมูนวอลแล้วพี่บวงเขาเริ่มคิดธีมซีรีส์ไซไฟมาแล้วนะมูนวอลสงครามแย่งดวงจันทร์มันจำเป็นว่ามันต้องมีคนไปปักธงที่ดวงจันทร์ก่อนเหรอมันถึงจะสามารถเคลมได้ว่าเป็นของเขามันมีคนปักไปแล้วแต่ว่ามันเคลมไม่ได้อันนี้ผมพูดแบบสนุกผมอ่ะนั่งอ่านข่าวนั่งดูติดตามเหตุการณ์อาทิตย์นี้มาโดยตลอดนะผมเข้าใจว่าปฏิบัติการมันน่าจะเริ่มวันที่1หรือเปล่าวะ1 เมษาอะไรเงี้ยพี่บวงผมถามพี่บวงก่อนพี่บวงรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ปรากฏการณ์ดวงจันทร์ครั้งนี้เนี่ยอะไรที่มันเข้าไปในหัวพี่บวงเป็นข้อมูลไม่ผมได้ยินแค่เขามีการส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์แล้วก็กลับมาที่โลกแต่ผมไม่ชัวร์ว่า SpaceX หรือ NASA น่าจะ NASA ป่ะ NASA แล้วผมก็เห็นแบบว่าไม่รู้แม่งเป็นมีมหรือเป็นแค่แบบโจ๊กตลกหรือเป็นข่าวจริงๆก็คือ NASA แจ้งมายังฐานบอกว่า Microsoft มีปัญหาใช่เหรอวะพี่เห็นปะไม่รู้โอ้โหข่าวมันก็เยอะมากผมไม่เห็นแต่ผมไม่รู้มันเคยมีหนังเรื่องนึงอันนี้เป็นหนังมาก่อนนะฮอลลีวูดทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังเกี่ยวกับจะส่งคนขึ้นไปบนอวกาศแล้วไอ้ฐานอะตอนที่จะส่งอะ Microsoft มันดันอัปเดตแล้วตัวละครมันก็แบบ fuck you Microsoft fuck you แล้วไอ้ครั้งเนี้ยเขาบอกว่า Outlook ซึ่งเป็นของ Microsoft อะมันมีปัญหาจริงๆมีข่าวออกมาแต่ผมไม่รู้ว่าข่าวมันเป็นข่าวเฟกแบบตลกเพื่อจะล้อเลียนหนังหรือเปล่ามันมีข่าวออกมาจริงๆว่าเหมือนนักบินอวกาศอ่ะบอกแบบฮิวสตันเรามีปัญหาแล้วเอาลุกเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเชี่ยวินโดว์เออร์เลยสัสจอฟ้าคนมันก็เราไปเชื่อมโยงกับแบบไอ้เชี่ย Microsoft มึงอะไรอีกแล้วเนี่ยยิ่งกว่าจอฟ้าขนาดไลฟ์สตรีมนะพี่บวงเชี่ยจอฟ้าขนาดจรวดมึงกำลังวิ่งขึ้นมาอ่ะแล้วข้างในนี้มีคนนะพี่บวงรู้หรือเปล่าผมไม่ต้องการคุยกับคนที่มีความรู้มากกับผมหรอกผมต้องการมาคุยกับคนที่มันไม่มีความรู้เลยเพราะว่าผมจะถนัดการสื่อสารกับคนที่อาจจะแบบไม่ได้ตามภาพรวมไงอยากจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าปฏิบัติการยึดดวงจันทร์หรือที่เขาเรียกว่า Artemis 2เนี่ยภาพรวมมันคืออะไรเขาทำไปเพื่ออะไรเทียบกับ Apollo เก่ามันเป็นยังไงนะผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังมันก็ไอ Artemis 2เนี่ยเลยที่ผมได้ยินแต่ผมเข้าใจว่า Artemis 2มันแค่ไปโคจรรอบดวงจันทร์แล้วมันก็กลับมาแค่นั้นไม่ใช่เหรอใช่บางคนก็งงว่ามันเป็นการยึดดวงจันทร์ยังไงนี่ไงพี่บวงต้องเห็นภาพรวมละพี่บวงดูหนังแค่ภาคเดียวแต่พี่บวงไม่ดูแบบว่าคนเขียนแบบว่าโครงเรื่องยาวแต่เปิดภาพอันนี้ของน้องกรกันนะขออนุญาตน้องกร KT นะกับ1กับ2กับ3ภาพที่เป็นภาพดังที่สุดกับมิชชั่นนี้ออกมาแล้วนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยไอยาน Artemis เนี่ยมันไปวนรอบดวงจันทร์แล้วก็เป็นภาพนี้ออกมาอันนี้เอามาโชว์ทางบ้านนะก็ภาพนี้เป็นภาพที่เคยถ่ายเมื่อนานมากมาแล้วพี่บวงจากยานอพอลโล NASA เหมือนกันเป็นภาพโลกในตอนที่สว่างไสวแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ่ายตอนมืดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าทำไมโลกมันดูมนว่าบางคนบอก PM 2.5 ไหมไม่ใช่นะNASA ชี้แจงว่ามันเป็นอาจจะเป็นมุมที่ถ่ายแบบตอนที่ยังไม่มีแสงแล้วก็ใช้กล้องดีๆถ่ายให้มันดีเทลมันอาจจะไม่จัดจ้านแบบนี้นะแต่ว่าโลกเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นภาพที่ฮือฮาเรียกว่าเป็นภาพโลกรูปที่2ป่ะรูปที่2ผมรู้ว่าอาจจะมีหลายรูปแล้วแต่ว่ารูปที่ดังๆมี2รูปนี้โลกทั้งใบช่วงเวลาห่างกัน53 ปีภาพบนถ่ายโดยนักบินอวกาศอพอลโล 17ระหว่างเดินทางลงไปดวงจันทร์โดยถ่ายในช่วงกลางวันเหนือทวีปแอฟริกาแอนตาร์กติกาเมื่อเดือนธันวาคม 1972ภาพล่างถ่ายโดยนักบินอวกาศภารกิจ Artemis 2ระหว่างเดินทางบินผ่านดวงจันทร์โดยถ่ายในช่วงเวลากลางคืนเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกมองเห็นทวีปแอฟริกายุโรปอเมริกาใต้เช่นเดียวกับแสงออโรราเมื่อเดือนเมษายน 2026ก็คือเดือนนี้นี่แหละเพิ่งเกิดขึ้นเลยสดร้อนๆนะฮะก็อันนี้เป็นไงพี่บวงภาพสวยไหมเซลไหมเห็นภาพแล้วแบบโอ้อยากขึ้นไปดูด้วยตาตัวเองอ่ะหนุ่มมันก็เห็นบ่อยแล้วนะไอ้ภาพเนี้ยเฮ้ยโหทำไมพี่บวง
ก็ดูพวกหนังไซไฟหนังแบบอวกาศมันก็เห็นบ่อยๆนะไม่ตื่นเต้นเลยนะพี่บวงงั้นเอาอีกภาพหนึ่งภาพนี้ตื่นเต้นกว่าไหมนี่อันนี้จากสมาคมดาราศาสตร์ไทยนาซาเผยภาพด้านไกลของดวงจันทร์หมายความว่าไงหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีดวงจันทร์หนึ่งลูกแล้วมันจะหมุนรอบเราใช่ไหมไปเรื่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ด้านนะมันจะล็อกหน้าก็คือหน้าเดิมตลอดส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราไม่เคยเห็นประมาณนี้ใช่เหรอเท่าที่ผมเข้าใจมันเนี่ยก็หมุนรอบตัวเองด้วยไม่ใช่เหรอดวงจันทร์อ่ะสรุปว่าหมุนนะแต่ว่าหมุนแบบว่ามันล็อกในมุมมองของเราอะแต่จริงๆแล้วตัวมันหมุนประมาณนี้ถ้าที่ผมเข้าใจถูกไหมก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะที่ผู้คนฮือฮาตื่นเต้นเลยนะพี่บวงมันมี2โครงการจากนาซาพี่บวงโครงการแรกที่ชื่อว่า Apollo Program โครงการนั้นคือมนุษย์แข่งกันก่อนว่ากูจะไปแตะดวงจันทร์ได้ไหมกูจะเอายานลงจอดแล้วไปปักธงได้ไหมซึ่งอเมริกาเนี่ยทำได้ไปแล้วในสมัยปี 1950 กว่าถึง 70 กว่ามันก็เป็นหลายช่วงซึ่งตอนนั้นมันมีหลายภารกิจแต่ว่าพอมันแตะได้แล้วเนี่ยมันก็กระเถิบความทะเยอทะยานของมนุษยชาติไปแล้วพี่บวงตอนนี้เนี่ยอาร์เทมิส2เนี่ยมันบินวนรอบใช่ไหมพี่บวงรู้ไหมว่าไอ้นาซามันไลฟ์แบบว่าให้ดูนะคนแม่งดูเป็นล้านเลยนะเว้ยทาง YouTube อะโคตรเป็นที่อะไรที่มีคนทั่วโลกติดตามเยอะมากมนุษย์เราเนี่ยไปเหยียบดวงจันทร์มาเนี่ยทั้งสิ้นแล้ว6 ครั้งครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งที่7เพราะอย่างที่บอกไปครั้งนี้มันไม่ได้ลงไปครั้งนี้มันวนรอบมีภารกิจในการทำอย่างอื่นมนุษย์จะไปเหยียบดวงจันทร์ครั้งที่7เนี่ยจะเป็นโครงการอาร์เทมิสนี่แหละแต่จะเป็นครั้งที่4เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยสิ่งที่มันใหม่ในโครงการอาร์เทมิสเนี่ยมันคือเรื่องของ objective ก่อนก็คือความตั้งใจก่อนเขาว่าเขาต้องการทำอะไรอย่างที่ผมบอกไปเขาต้องการยึดดวงจันทร์พี่บวงแล้วก็เขาต้องการเทสว่าจรวดเนี่ยจากที่ปล่อยไปอพอลโลยุคนั้นมันโอ้โหข้ามคืนแล้วลูกนกงแล้วมันแบบเทคโนโลยีมันยังเก่ามากไอตัวกระสวยแคปซูลที่ใส่มนุษย์อวกาศเนี่ยไปได้เคย3 คนอันนี้เขาก็อัปเกรดมาเป็น4 คนนะมันชื่อว่าอะไรยานโอริออนน่ะแล้วเขาก็ต้องการจะเทสว่าโอริออนเนี่ยมันไปหมุนได้ไหมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เทมิส1เนี่ยเกิดขึ้นตอนปี 2022พี่บวงไปหมุนแล้วอันนี้คืออาร์เทมิส2ประเด็นที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเรื่องต่อไปก็คือว่าอาร์เทมิสกับอพอลโลเนี่ยมันเป็นชื่อของแฝดเทพกรีกพี่บวงทราบหรือเปล่าอพอลโลมีแฝดเหรออพอลโลผมได้ยินบ่อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นฝาแฝดกันกับอาร์เทมิสอพอลโลนี่เป็นกรีกก็อดทางด้านอะไรสงครามไหมชัยชนะอพอลโลเหมือนจะเป็นเทพพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์เป็น the goddess of the sun อันนี้ถูกต้องคือเป็นเทพพระอาทิตย์แต่ว่าไปดวงจันทร์อาร์เทมิสเป็นกับอพอลโลแต่เป็นแฝดหญิงแล้วอาร์เทมิสเนี่ยเป็นเทพแห่งดวงจันทร์อพอลโลนี่เปิดไปก่อนคือไปแตะก่อนว่าไปแตะได้ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือใช้ชื่อว่าอาร์เทมิสเนี่ยก็คือเป็น goddess of moon เป็นผู้หญิงเป็นนักธนูเป็นสาวสวยสาวเซลล์ทีนี้มาดูที่อาร์เทมิส1ก่อนอาร์เทมิส1 2022จุดประสงค์หลักคือการทดสอบความปลอดภัยของยานโอไลออนอย่างที่ผมบอกไปอันนี้เนี่ยโอไลออนนี่สิงโตไม่ใช่พี่วงพระเจ้าไม่ใช่นะไม่ใช่นะมาบากิชิบาบาชิคุพุนยานาโอ้สิงโตทีเดียวพี่บิ๊กหลุดเลยกลับมาที่ยานโอไลออนนาจิคงยามบาบากิชิบาเกนานาให้นาบาพุนยาอันนี้แม่นนะน้องถูกนะพี่บิ๊กผมมีคำถามอะไรกันไลออนคิงเนี่ยอยู่ที่ทวีปเลยแอฟริกาแต่ว่าสิงโตในไลออนคิงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกาแล้วคนอเมริกาเป็นคนทำแต่ว่าลิงในไลออนคิงพูดสำเนียงแอฟริกานาจิคงยามบาบากิชิวเพนนานาให้นาบาฮอนยาฮาชิกโฮฮอนยาฮามันมีความหมายโดยในอะไรหรือเปล่าพี่บิ๊กไม่รู้พี่ผมชอบเพลงนี้มากเลยผมฟังมาเยอะมากเลยชีวิตผมนี่คุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ยยานโอไลออนอาร์เทมิส1นี่เขาเทส
ความปลอดภัยของยานโอไลออนก่อนว่ามันเอาขึ้นไม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คืออาร์เทมิส2เนี่ยก็คือเอาไปวนละแล้วก็ไปศึกษาอะไรเรียนรู้เพิ่มเติมมันจะเป็นเหมือนกับว่ามันจะเป็นตัวเลขครับพี่บวงแล้วก็ทุกๆหนึ่งภารกิจก็คือขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆผมเข้าใจว่าอาร์เทมิส3เนี่ยก็คือจะลองเอาโอไลออนเนี่ยไปลงจอดแล้วแต่ว่าไม่มีคนก่อนแล้วอันที่4ก็คือจะเอาคนไปเหมือนกับว่า play safe ให้มากที่สุดค่อยๆเทสไปเป็นสเต็ปแล้วก็ดวงจันทร์มันไม่ได้ไกลมากมันแป๊บเดียวมันก็ไปได้พี่บวงคือพอคนไปลงดวงจันทร์แล้วมันจะยึดดวงจันทร์ยังไงนี่พี่บวงมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการไปทำเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจุดประสงค์มันยังไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่บนดวงจันทร์แต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกวิสัยทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าอนาคตว่ามวลมนุษยชาติเนี่ยมันมองสเต็ปเป็นยังไงโลกตอนนี้เราทำได้แล้วคือเรามาดวงจันทร์กับเราพอจะเดาได้ว่าดวงอังคารนี่แม่งหน้าไปเสิร์ชดูมาอะไรเงี้ยหน้าไป explore แต่ว่าดวงจันทร์ตอนนี้เนี่ยพอมันเคยมีคนไปแตะแล้วมันพอรู้ว่ามันมีสสารอะไรเนี่ยอย่างแรกแผนคือจะต้องมีฐานเป็นเหมือนเกาะพักตรงกลางพี่บวงเป็นฐานทัพเอาไว้ที่ดวงจันทร์ว่ามันจะมีโรงงานในการสต็อกพลังงานมีมนุษย์มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่อีกหน่อยเนี่ยมึงจะกระเถิบว่ามึงจะไปดาวอังคารได้มึงก็จะใช้ดวงจันทร์เนี่ยเป็นฐานเปลี่ยนเชื้อเพลิงหรือว่าเพื่อต้องการอะไรฉุกเฉินก็มีฐานตรงกลางได้อันนี้คือส่วนแรกที่เขามีชี้แจงมาใช้อันนี้มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเป็นความสงสัยจากคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าจะทำเป็นฐานดวงจันทร์เนี่ยทั้งที่ดวงจันทร์มันไม่ได้อยู่ที่โลกแบบมันไม่ได้อยู่ห่างจากโลกมากมึงจะทำเป็นฐานเอาไว้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำไมวะมึงก็มาเปลี่ยนที่โลกเลยไม่ดีกว่าเหรอมันเพราะว่าถ้าได้อีกนิดนึงนะไม่จากโลกไปดวงจันทร์แม่ง3 วันจากโลกไปดาวที่ใกล้สุดแม่งก็ตั้งหลายเดือนหลายปีมันแทบไม่มีความแตกต่างป่าววะถ้ามึงจะไปเปลี่ยนที่ดวงจันทร์ถ้ามึงฉุกเฉินอะไรมึงขาดแทนที่มึงมาอยู่บนโลกมึงแทบไม่ขาดอะไรเลยก็ถูกถ้าเกิดว่าพี่บวงจะเอา objective เดียวมันก็ดูไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปถึงจุดอื่นก็คือว่ามันมีทรัพยากรเป็นแร่หายากที่มันมีน้อยอยู่บนโลกแต่ว่ามันมีอยู่บนดวงจันทร์แล้วมึงสามารถไปฟาร์มได้แล้วที่ผมฟังเขาผ่านๆเนี่ยมันคือฮีเลียม3มันเป็นถ้านี่เมคเซนส์ถ้าไปเอาสิ่งที่บนโลกมันไม่มีมันเมคเซนส์แล้วพี่บวกก็ได้ทดสอบการจำลองชีวิตบนสภาวะไร้ออกซิเจนด้วยมันได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างมีฐานพักอะไรไปด้วยในเวลาเดียวกันแต่ที่เขาพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของไอฮีเลียม3เนี่ยพี่บวงฮีเลียม3เนี่ยมันคือเขาเคลมว่ามันเป็นพลังงานแห่งอนาคตอ่ะเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นส่วนผสมในการที่เขาจะแคร็กพลังงานฟิวชั่นในอนาคตได้การสร้างพลังงานสะอาดที่มีพลังงานมหาศาลใช้ในการขับเคลื่อนยานอวกาศเนี่ยมันจะต้องมีฮีเลียม3ซึ่งมันมากับพายุสุริยะที่ผมไปฟังเข้ามานะคือพายุสุริยะเนี่ยมันศาสตร์ฮีเลียม3เนี่ยมาอยู่แล้วดวงจันทร์เนี่ยมันแอบสอบไปเยอะมากเพราะว่ามันไม่มีโล่กำบังอะไรโลกเราเนี่ยมีฮีเลียม3น้อยมากเพราะว่าเรามีสนามแม่เหล็กเรามีชั้นบรรยากาศแต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยมึงสามารถไปฟาร์มในส่วนตรงนี้ได้แต่ข้อเสียคืออะไรก็คือสภาวะที่อยู่ยากอุณหภูมิที่สุดโต่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นเขามีอัปเดตจากการถ่ายภาพครั้งนี้ก็คือมันมีช็อตหนึ่งพี่บงเขาบอกว่าเขาวิทเนสหรือว่าไปเห็นจังหวะที่แม่งโดนอุกาบาตแบบรัวๆเพราะว่ามันไม่มีชั้นบรรยากาศถูกไหมไม่มีสนามแม่เหล็กเพราะฉะนั้นไอเหตุผลที่ดวงจันทร์แม่งเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่อได้เยอะเพราะว่าแม่งโดนไออุกาบาตกระแทกปัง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 แม่งเลยเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์หนึ่งที่มึงต้องไปตีตรงนี้แตกก็คือว่าฐานมึงจะสู้กับไอ้เหี้ยอุกาบาตที่แม่งแรนดอมตกลงมาตรงนี้ยังไงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างว้าวแล้วก็มันไม่ได้มีแค่อเมริกาตอนนี้ที่กำลังจะเร่งไปเริ่มสร้างฐานแล้วเพราะว่าไอ้โปรเจกต์อาร์เทมิสเนี่ยคือเริ่มไปสร้างเป็นเหมือนออฟฟิศเล็กๆกับพี่บวกให้นึกภาพนะนึกภาพอาจจะเป็นสเกลมาเชียนอาจจะเล็กๆหน่อยเริ่มไปแบบมีสเกลเล็กๆน้อยๆไปพักทำงานได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่อเมริกาไงจีนรัสเซียเองเนี่ยจีนก็มี CNSA รัสเซียมี Lost Cosmos ต่างคนก็ต่างอยากจะมีฐานทัพที่ดวงจันทร์กันหมดทุกคนก็วางแผนจะไปเหยียบแล้วก็เริ่มก่อร่างสร้างโปรเจกต์ของเขาก็เลยเป็นเหมือนผมใช้คำว่าภาพผมคือการยึดดวงจันทร์เพื่อที่มนุษย์จะเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ทั้งทรัพยากรทั้งโลเคชั่นแล้วก็
explore ต่อไปถึงดาวอังคารในอนาคตพี่บวงผมกำลังคิดว่าระหว่างการสร้างฐานบนดวงจันทร์เราต้องแก้โจทย์เรื่องอุกกาบาตที่มันจะบอมบาร์ดกับการสร้าง Space Station เป็นสถานีอวกาศอันไหนมันง่ายกว่ากันแน่นอนว่าไอ้ที่พี่บวงบอกมาง่ายกว่า100,000,000%การที่มึงจะเอาขึ้นจอดอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องของทรัพยากรน่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่พอสมควรไหมหรือว่า Space Station มันอาจจะมีอะไรจำกัดอย่างนี้ไหมผมก็ไม่รู้แต่ว่าน่าสนใจนะมนุษย์เราตอนนี้มาถึงจุดที่กำลังจะไปสร้างฐานยึดที่ดวงจันทร์กันแล้วไม่ได้แค่ไปยืนปักธงกระโดดแล้วก็เป็น conspiracy ให้มนุษย์มาทะเลาะกันว่าสรุปว่าโลกเราแบนหรือเปล่าว่าไอ้คราวที่แล้วอพอลโลภาพถ่ายอันนั้นแม่งทำให้คนแม่งทะเลาะกันมาถึงวันนี้ว่าสรุปว่าโลกแม่งแบนหรือโลกแม่งกลมแล้วไอ้รูปภาพถ่ายจากอพอลโลเนี่ยคนก็บอกว่าอ้าวเชี่ยก็มึง CG มึงจ้างคน AI เปล่าอะไรเงี้ยนี่เขาก็มาถ่ายย้ำอีกรอบนึงว่าไอ้เชี่ยมันลูกกลมๆมึงเหตุการณ์ครั้งนี้อาร์เทมิสเนี่ยทำให้คนที่ยังเชื่อว่าโลกแบนเนี่ยเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวนะพี่บวงหลายคนเขาแบบว่าเศร้าไปหนึ่งครั้งมีอีกข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมไปเจอมาเขาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยมีของสำคัญอยู่5 อย่างนะที่คนจำนวนมากไม่ทราบอย่างแรกก็คือว่าดวงจันทร์ใต้พื้นผิวนี่มีน้ำแข็งนะฮะอยู่รอดได้เอาน้ำมาใช้2มีฮีเลียม3พลังงานในอนาคต3ก็คือเรโกลิสเนี่ยเขาเรียกว่าฝุ่นผงของดวงจันทร์ที่บนโลกไม่มีแล้วอันเนี้ยมันซึมซับไอ้แร่ฮีเลียม3อยู่แล้วมันเอาไปใช้ในการสร้างเมืองนะคล้ายๆอาจจะเป็นทรายหรือซีเมนต์อะไรเงี้ยมั้งแต่มันเป็นผงดวงจันทร์ชื่อว่าเรโกลิสชื่อเท่มากพี่บนมูนดัสต์แล้วก็บนดวงจันทร์นี่มีโลหะด้วยหมายความว่าสามารถสร้างสาธารณูปโภคได้หรือสร้างเทคโนโลยีได้โดยที่ไม่ต้องขนวัตถุดิบไปจากโลกแล้วก็มีออกซิเจนอ่อนๆจากการเอาวัตถุดิบมาแปลงคือถ้าให้ผมเดาเนี่ยไอเรื่องการจะหลบพวกอุกกาบาตที่มันจะมาชนดวงจันทร์ก็น่าจะแก้โดยการสร้างเมืองอยู่ใต้ดินไหมน่าจะแก้ได้ไหมน่าจะแก้ได้นะขุดลงไปแล้วก็ทำเป็นฐานใต้ดินเอาหรือว่าทำเป็นแบบเมืองเคลื่อนที่เป็น moving city พี่บุ๋มเคยดูแบบไซไฟไหมมันมีไซไฟอะไรอยู่เป็นแบบเมืองเคลื่อนที่ชื่ออะไรวะโอ้โหผมว่าเมืองเคลื่อนที่แม่งน่าจะยากกว่าทำเป็นใต้ดินนะเป็นเหมือนมนุษย์เราย้อนกลับไปเป็นสมัย Hunter Gatherer พี่บวงย้ายไปเรื่อยไม่ดีเมืองใต้ดินน่าดูเซฟสุดแล้วพี่บวงถ้าเกิดว่ามึงโดนแรนดอมอุกกาบาตตกเรื่อยๆMortal Engine นะMortal Engine ใช่หลุมมันลึกไปก็ขุดให้ลึกกว่าเดิมลงไปลึกๆเดี๋ยวไปอยู่ใจกลางได้ปะล่ะปีนะพี่บวงเอาจอบขึ้นไปขุดโหนี่ก็ได้ใช้หุ่นยนต์ไงหุ่นยนต์ที่เทรนกันมาเนี่ยเอาไปใช้งานที่นู่นนี่ไงหรือว่าพี่บวงภาพยนตร์2000อะไรนะ2022กูสินะคืออัจฉริยะหรือว่าอีลอนมัสก์จะไปสร้างฐานทัพที่ดวงจันทร์แล้วทุกอย่างที่เขาพิจิตรไว้มันจะเกิดขึ้นจริงพี่บวงไอ้เหี้ยน่าสนใจนะคือถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าดวงจันทร์ไม่มีปัญหาเรื่องการสร้างเมืองใช่ปะอยู่ยากแต่ว่ามีทรัพยากรก็อาจจะสร้างเป็นสถานีอวกาศที่มันอยู่ใกล้ๆดวงจันทร์เวลาคุณอยากได้ทรัพยากรคุณก็ลงไปขุดคุณขุดเสร็จคุณก็ขึ้นมาพักเอาไว้คือให้มันอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับโลกสถานีอวกาศแล้วก็เป็นตัวกลางเป็นแบบนั้นมันอาจจะดูดีกว่านะมันก็เป็นความรู้ใหม่แหละเราไม่รู้ว่าอุกกาบาตมันเป็น threat ขนาดไหนแล้วถ้าเกิดว่าเรา predict ได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วผมว่าหลายๆคนก็ติดตามแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องกำแพงภาษาไงหลายคนก็ไม่สามารถไปนั่งดูแบบว่าฝรั่งแม่งนั่งคุยกันได้แต่ว่าทุกวันนี้เราได้แบบเห็นไลฟ์แบบพี่บวงไลฟ์ลุยไปในอวกาศแบบฟรีนั่งอยู่บ้านมันก็ดีสนุกสนานแต่ผมขอสรุปจบด้วยข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เป็นสายวิชาการเพื่อจะได้เข้าใจภาพมากขึ้นว่าหลังจากเราผ่านอพอลโลมาแล้วเราแตะดวงจันทร์ได้แล้วตอนนี้เราวางแผนจะยึดแล้วเนี่ยโปรเจกต์อาร์เทมิสมันมีรายละเอียดอะไรบ้างสั้นๆนะเป้าหมายหลักส่งมนุษย์กลับสู่ดวงจันทร์อย่างยั่งยืนค้นหาทรัพยากรน้ำแข็งและเตรียมพร้อมสำหรับดาวอังคารยานอวกาศและจรวดใช้จรวดขนส่งขนาดใหญ่ Space Launch System และยานอวกาศ Orion สถานีอวกาศเกตเวย์สร้างสถานีอวกาศขนาดเล็กในวงโคจรดวงจันทร์เพื่อเป็นจุดแวะพักการมีส่วนร่วมความร่วมมือระหว่าง NASA กับ ESA แล้วก็พันธมิตรเอกชนหรือนายทุนนะฮะลำดับภารกิจ Artemis มี4มิชชั่นมิชชั่นที่1ปี2022เนี่ยผมบอกไปแล้วนะฮะอันที่2ก็คือที่เพิ่งเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ส่งนักบินอวกาศ4ท่านมีคนดำไปด้วยนะเป็นแบบว่า DI ไม่บวกเป็นแบบโวกเขาบอกว่าต้องมีคนดำด้วยนะวันนี้ส่งไป1คนนะฮะโคจรรอบดวงจันทร์แล้วได้
ส่งเพศทางเลือกคนอื่นไปหรือเปล่าอ่ะเพศทางเลือกอันนี้ไม่รู้นะผมเขาไม่ได้บอกว่าเขาระบุเพศหรือเปล่าเรื่องนี้ คนนั้นเพศอะไรนั่นเป็นเพศชายหรือเปล่าหรือเพศหญิงไม่แน่ใจว่ะแล้วเพศทางเลือกอะโซ GEC LGBTQIA+ อะมีรอบ3รอบ4อีกรอรอบหน้านะน้องคนมันไปได้น้อยคนไปได้น้อยความสำคัญไม่แล้วความสำคัญอยู่ตรงไหนคนมันไปได้น้อยทำไมไม่ให้โซ GEC ไปก่อนคนมันไปได้น้อยก็รู้แล้วก็แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับเพศทางเลือกน้อยใช่ปะล่ะต้องไปทีหลังอะไม่ใช่คนมันไปได้น้อยอะก็ถ้าไปได้น้อยทำไมไม่ให้ไปก่อนอะเพราะอยู่ที่ความสามารถอะเรื่องแบบนี้ก็ถ้าเกิดคุณมีความสามารถคุณจะไปคุณจะบอกว่าคนเพศทางเลือกไม่มีความสามารถเหรอโซ GEC LGBTQIA+ ไม่มีความสามารถเหรอเอากูไม่ได้เป็นคนคัดอะพี่บวงอ๋ออาร์เทมิส2นะฮะภารกิจโคจรรอบดวงจันทร์ไม่ลงจอดเป็นครั้งแรกในรอบ50 กว่าปีอาร์เทมิส3ก็คือจะเกิดขึ้นไม่ปีนี้ก็ปีหน้าภารกิจประวัติศาสตร์พามนุษย์ลงจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์แสดงว่าครั้งที่แล้วน่าจะไปขั้วเหนือมานะแล้วก็อาร์เทมิส4ถึง6 4-5-6เนี่ย2027เป็นต้นไปพัฒนาสถานีเกตเวย์และสร้างฐานบนพื้นผิวดวงจันทร์อย่างยั่งยืนนี่ภารกิจยึดดวงจันทร์ผมเป็นไงภาพมันชัดไหมพี่บงมาดูอาร์เทมิส2ดีเทลเล็กน้อยภารกิจอาร์เทมิส2ของ NASA คือภารกิจประวัติศาสตร์ที่ปล่อยตัวในเดือนเมษายนนะฮะยานโอไลออนข้อมูลสำคัญปล่อยต้นเดือนเมษาลูกเรือ4 คนมีนายรีดไวส์แมนวิกเตอร์โกลเวอร์คริสติน่าคอชและเจเรมี่แฮนเซนมีผู้หญิงคนเดียวนะผู้ชาย3 คนชื่อผู้หญิง1 คนเหยียดเพศละเหยียดเพศอะไรอันนี้อาจจะมี LGBT นะพี่บงไม่รู้นะไม่มีความเท่าเทียมแล้วทำไมไม่เท่าเทียมไงอาจจะมีผู้ชายมาแบบนี้เอาชื่ออาจจะเป็นสาว2ก็ได้พี่บวงเขาไม่ได้ระบุมิสเตอร์นี่ใช่ไหมล่ะเป้าหมายทดสอบระบบการทำงานของยานควบคุมชีวิตการเดินทางรอบดวงจันทร์และกลับสู่โลกด้วยความเร็วสูงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงจอดขั้วใต้ดวงจันทร์ในครั้งต่อไปครั้งที่3นะฮะภารกิจนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ปูทางการสร้างที่อยู่อาศัยบนดวงจันทร์อย่างถาวรและการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารในอนาคต